นิทานเรื่องเสือน้อยกับการค้างแรมที่แสนสนุกลิงน้อยชวนเสือน้อยช้างน้อยและเสือดาวน้อยให้มานอนค้างคืนด้วยกันที่บ้านของมันช้างน้อยทนเฝ้ารอเวลาที่จะเข้านอนไม่ไหวจึงเอ่ยปากถามขึ้นมาว่าถึงเวลาเข้านอนแล้วหรือยังครั้นเมื่อได้เวลาเข้านอนลิงน้อยและแม่ของมันจึงแสดงวิธีการปีนขึ้นไปยังที่นอนที่เตรียมไว้บนต้นไม้เสือน้อยและเสือดาวน้อยต่างสามารถตะกายขึ้นไปจนถึงที่นอนที่ผูกไว้บนต้นไม้ได้สำเร็จแต่ช้างน้อยยังคงยืนอยู่เบื้องล่างโดยลำพังช่วยฉันด้วยสิฉันปีนขึ้นไปข้างบนอย่างพวกเธอไม่ได้ช้างน้อยครวญอย่าวิตกไปเลยพวกเราจะช่วยเธอเองเพื่อนๆต่างส่งเสียงปลอบใจพลางถลายตัวมายังเบื้องล่างเพื่อนตัวน้อยทั้ง3ช่วยกันดันก้นของช้างน้อยฮึบฮึบฮึบขณะเดียวกันแม่ของลิงน้อยก็ช่วยดึงปลายงวงเพื่อดึงช้างน้อยขึ้นไปอึบอึบอึบช้างน้อยปีนขึ้นไปจนเกือบจะถึงกิ่งไม้กิ่งแรกได้แล้วแต่ทันใดนั้นเองตุ๊บอ้อยช้างน้อยก็ถลายพรวดลงมาเตาะกองบนพื้นโอ้ยแย่จังฉันปีนขึ้นไปข้างบนไม่ได้หรอกช้างน้อยบอกด้วยเสียงเศร้าแต่เสือน้อยไม่คิดอย่างนั้นมันคิดอะไรบางอย่างออกลิงน้อยจัดการรวบรวมใบไม้ใบหนาๆหลายใบขณะที่ลิงน้อยและเสือดาวน้อยไปช่วยกันเก็บเถาวัลย์มาให้พวกมันพยายามช่วยแม่ของลิงน้อยทำห่วงชักรอกเอาล่ะพร้อมหรือยังเสือน้อยถามส่วนช้างน้อยก็ทำหน้างุนงงคืออะไรอ่ะเร็วพวกเราเริ่มนับ1 2 3ดึงสัตว์ทุกตัวช่วยกันออกแรงดึงช้าๆช้างน้อยค่อยๆลอยตัวสูงขึ้นลอยตัวสูงขึ้นจนเกือบจะถึงกิ่งไม้กิ่งที่2อยู่แล้วแต่ทันใดนั้นเองชึบปึ๊กเถาวัลย์ขาดพึ่งและช้างน้อยร่วงตกลงมาบนพื้นดินโอ๊ยวิธีนี้ใช้ไม่ได้หรอกช้างน้อยครางโอ๊ยฉันเจ็บมากช่างเธอฉันคิดอะไรที่เจ๋งๆออกอีกแล้วเสือดาวน้อยโอเสือดาวน้อยไปหาไม้มาท่อนหนึ่งแล้วนำก้อนหินมาวางหนุนไว้ตรงกลางจากนั้นให้ช้างน้อยนั่งลงบนปลายไม้อีกข้างหนึ่งส่วนสัตว์ตัวอื่นๆที่พร้อมใจกันก็กระโดดลงบนปลายไม้อีกข้างหนึ่งช้างน้อยถูกดีดตัวลอยขึ้นไปในอากาศดึกดึกและตุ้มตกลงมากระแทกพื้นก้นจำเบ้าช้างน้อยนั่งจุ่มปุ๊กอยู่บนพื้นรู้สึกมึนหัวไปหมดฉันคิดว่าฉันไม่อยากขึ้นไปนอนบนนั้นแล้วฉันจะนอนข้างล่างนี่แหละช้างน้อยพูดเสียงอ่อยลิงน้อยเสือน้อยและเสือดาวชะโงกหน้าลงมาดูจากที่นอนของพวกมันซึ่งผูกไว้บนต้นไม้น่าสงสารช้างน้อยจริงๆที่ต้องนอนเหงาอยู่คนเดียวลิงน้อยพูดเฮ้ยฉันคิดอะไรเด็ดๆได้แล้วเสือน้อยดีใจร้องบอกมาเลยช่วยเจ้าสัตว์ตัวน้อยทั้ง3ย้ายที่นอนลงมาไว้ใกล้ๆกับที่ที่ช้างน้อยนอนอยู่สนุกจริงๆเลยเสือน้อยร้องบอกอย่างมีความสุขคราวนี้พวกเราเหมือนได้นอนค้างในค่ายพักแรมเลยล่ะแต่ช้างน้อยไม่ได้ยินเพราะมันพลอยหลับไปก่อนหน้านี้นานแล้วและสัตว์ทั้งหมด
ก็นอนเป็นเพื่อนช้างน้อยข้างล่างนั่นเอง